สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะเอาก้านคอ JR นะครับมาลองเล่นแบบแนวเท็กซัสดูนะครับเหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นก้านคอ JR ขนาด 2.3 นะครับตะกั่วที่ใช้ 3.5 กรัมนะครับแล้วก็เบ็ดที่ใช้ขนาด 3O นะครับมาลองดูหมายนี้กันนะครับว่าจะหลอกล่อจะปลาช่อนได้หรือเปล่าร้อยกันแล้วครับสายวิ่งแล้วดู